สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ ตั้งชื่อว่าธรรมจักรหมายถึงวงล้อแห่งธรรมะ เราจะใช้ริบบิ้น2สีตัดกันนะคะ เพื่อให้เห็นลายได้ชัดเจนค่ะ แนะนำให้ใช้ริบบิ้น TW กากเพชรขาวนะคะ กับริบบิ้นตาระฆังเนื้อทรายค่ะ ริบบิ้นจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ สามารถจัดรูปทรงได้ตามต้องการค่ะ ทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ อุปกรณ์มีริบบิ้นเบอร์ 2 สีเหลืองทองตาระฆัง 4 เส้น ยาว 48 เซนติเมตร สีเหลืองทอง 8 เส้น ยาว 32 เซนติเมตร สีแดงกากเพชรขาวตา TW 8 เส้น ยาว 32 เซนติเมตร เริ่มต้นด้วยการทำลูกส้ม นำริบบิ้นสีเหลืองทอง 4 เส้น ยาว 48 เซนติเมตร พับให้ห่างกัน 3 เซนติเมตรนะคะ โดยให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบนค่ะ ทำฐาน 4 เสร็จแล้วทำฐาน 8 ค่ะ เส้นสุดท้ายสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ทำบน 4 ล่าง 4 ค่ะ เมื่อเราได้บน 4 ล่าง 4 แล้วนะคะ เราก็จะปล่อยเส้นบนลงมา แล้วหยิบเส้นล่างขึ้นไปค่ะ ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ เมื่อเหลือเส้นบน 3 เส้น เราก็จะสอดเข้าไปในช่องที่ 1 สอดผ่าน 2 ช่อง สอดผ่าน 3 ช่อง พลิกกลับด้านค่ะ ต่อไปเราจะข้าม 3 เส้นนะคะ ข้าม 3 เส้นไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเหลือ 3 เส้น เราก็จะสอดเข้าไปในช่องที่ 4 สอดผ่าน 2 ช่อง สอดผ่าน 3 ช่อง แล้วดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ สอดผ่าน 3 ช่อง ทำให้ครบ 8 เส้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องดึงลูกส้มให้กระชับนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ ชั้นต่อไปจะได้ไม่หลุดค่ะ แต่ถ้าเราดึงแน่นเกินไปจะทำให้ใส่เหรียญทีหลังได้ยากนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บอีกครั้งค่ะ โดยเราจะสอดผ่าน 3 ช่องค่ะ ทำวนมาทางซ้ายนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด 8 เส้นค่ะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะให้ด้านนี้เป็นด้านบนนะคะ นำริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ โดยให้สีแดงอยู่ด้านบนนะคะ โดยหันด้านที่มีกากเพชรไว้ด้านบนค่ะ สีเหลืองทองอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วสอดจากด้านบน โดยสอดผ่าน 3 ช่องค่ะ แล้วสอดเก็บที่ด้านล่าง โดยสอดผ่าน 3 ช่องเหมือนกันค่ะ ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ
สอดริบบิ้นนำทางโดยสอดผ่าน1ช่องค่ะแล้วยกริบบิ้นขึ้นแบบนี้นะคะจับริบบิ้นเส้นทางขวาพับไปด้านหลังปลายริบบิ้นก็จะชี้ไปทางซ้ายนะคะพับไปด้านหลังอีกครั้งค่ะปลายริบบิ้นก็จะชี้ไปทางขวานะคะแล้วสอดลงไปในช่องที่มีริบบิ้นนำทางนะคะดึงริบบิ้นหลวมๆก่อนนะคะทำวนไปทางซ้ายค่ะทำเหมือนกันทั้ง8คู่ค่ะ สำหรับคู่ที่8นะคะ เราจะสอนริบบิ้นนำทางแบบนี้นะคะ แล้วจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อทำครบ8คู่แล้วนะคะ ก็ดึงริบบิ้นให้เท่ากันค่ะ จัดให้เป็นวงกลมนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ สอดผ่าน3ช่องค่ะ ทำวนไปทางซ้ายนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะ แล้วจัดริบบิ้นด้านบนให้เป็นวงกลมอีกครั้งนะคะ สอดริบบิ้นนำทาง2เส้นค่ะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าไปทางซ้าย2ครั้ง แล้วสอดในช่องทางซ้ายนะคะ สอดตรงกลางของริบบิ้นนำทางค่ะ ดึงให้หลวมๆก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปทางซ้ายนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะ
เสร็จแล้วจัดกลีบดอกให้เท่ากันนะคะ จัดให้เป็นวงกลมค่ะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังนะคะ แล้วสอดในช่องทางซ้ายค่ะ ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะ ทำวนไปทางขวานะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกค่ะ เหรียญโปรยทานทำมาจากทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เคล็ดลับในการทำก็คือในขั้นตอนที่เราทำลูกส้มนะคะ เราจะต้องดึงให้กระชับ อย่าดึงให้แน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราใส่เหรียญทีหลังได้ยาก แต่ถ้าเราดึงหลวมเกินไปก็จะทำให้ในระหว่างทำริบบิ้นก็จะเคลื่อนได้ ดังนั้นเราก็จะต้องดึงให้กระชับให้พอดีนะคะ เพื่อจะได้จัดให้เป็นรูปวงกลมตามที่เราต้องการค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เราจะสร้างงานสร้างอาชีพไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ